อภินิหารตำนานแห่งนาเนียตอนอาชากับเด็กชายเขียนโดย C.S. ลูอิสแปลโดยสุมนาบุญยรัตเวชจะทำหนังสือเสียงโดย Channel Thai Audio Books บทที่ 8 ในวังของทิสร็อกข้าแต่พระบิดาผู้เป็นที่รักแห่งดวงตาข้าบาทชายหนุ่มเอ่ยด้วยเสียงรัวเร็วอย่างขุ่นมัวจนไม่น่าเชื่อเลยว่าองค์ทิสร็อกจะเป็นที่รักแห่งดวงตาของเขาจริงขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแต่ว่าพระองค์ทรงทำลูกยับเยินซะแล้วนี่จะทรงประทานอนุญาตให้ลูกนำเรือศึกลำเร็วที่สุดออกกวดตามตั้งแต่เมื่ออรุณแจ้งตอนแรกที่ลูกสังเกตเห็นว่าเรือของคนป่าเถื่อนพวกนั้นหายไปจากที่จอดป่านี้ลูกอาจตามทันแล้วก็ได้แต่ว่าพระองค์มีบัญชาให้ลูกส่งคนออกไปตรวจดูให้แน่ใจซะก่อนว่าพวกมันอาจเพียงเคลื่อนเรือตระเวนรอบๆหัวแหลมเพื่อหาที่ทอดสมอใหม่ให้เหมาะวันทั้งวันจึงสูญเปล่าพวกนั้นไปแล้วอย่างลอยนวลไปพ้นมือเรายิงสับปรับยิงยามนี้เองเขาสาธยายถึงพระนางซูซานมากมายล้วนไม่สมควรบันทึกไว้ณที่นี้ทั้งสิ้นไม่ต้องสงสัยว่าชายหนุ่มผู้นี้ก็คือเจ้าชายราบาดัชและก็แน่อีกเหมือนกันหญิงสับปรับจะต้องเป็นพระนางซูซานแห่งนาเนียคุมสติของเจ้าไว้เถิดโอรสข้าทิสร็อกทรงเตือนด้วยรอยแผลที่ผู้มาเยือนฝากไว้ในหัวใจของเจ้าบ้านย่อมหายได้โดยง่ายหากเขาผู้นั้นเป็นคนฉลาดแต่ลูกปรารถนานางเจ้าชายร้องขึ้นลูกต้องได้นางมาลูกคงต้องตายหากมิได้นางถึงนางจะเป็นลูกสุนัขสับปรับยโสโอหังใจดำเช่นนั้นก็ตามลูกมิอาจหลับลงได้แม้อาหารก็ไร้รสชาติทั้งดวงตาก็มืดมนด้วยความงามของนางลูกต้องได้ราชินีป่าเถื่อนคนนั้นกวียิ่งใหญ่ผู้หนึ่งกล่าวไว้ถูกต้องมหาเสนาบดีเอ่ยเงยหน้าขึ้นจากพรมเห็นได้ว่าใบหน้าเปื้อนฝุ่นอยู่บ้างไฟปรารถนาวัยหนุ่มย่อมดับได้โดยการดื่มน้ำพุแห่งเหตุผลถ้อยคำนี้ประหนึ่งจะทวีความฉุนเฉียวแก่เจ้าชายยิ่งขึ้นสุนัขเจ้าชายราบาดัชตะโกนลั่นพลางเตะบั้นท้ายมหาเสนาบดีรัวเป็นชุดอย่างแม่นยำอย่าได้ยกคำกวีที่ไหนมาให้ข้าฟังอีกข้าฟังคติพจน์และบทกวีกรอกหูมาทั้งวันละข้าไม่ยอมทนฟังอีกต่อไปข้าพเจ้าสงสัยว่าอารวิสไม่ได้นึกสงสารมหาเสนาบดีเลยแม้แต่น้อยที่ถูกเตะครั้งแล้วครั้งเล่าองค์ทิสร็อกมีท่าว่ากำลังหมกมุ่นครุ่นคิดแต่หลังจากนิ่งไปพักใหญ่พระองค์ก็เห็นว่าเจ้าชายกำลังทำอะไรอยู่จึงรับสั่งเรียบๆว่าโอรสข้าจงยุติการกระทำด้วยเท้าต่อมหาเสนาบดีผู้สูงวัยและรอบรู้เถิดมณีงามทรงค่าอยู่ได้แม้ฝังในกองมูลชั้นใดวัยอันแก่กล้าและความสุขุมคัมภีรภาพเพิ่งได้รับความนับถือฉะนั้นแม้จะอยู่ในร่างอันต่ำช้าของบริวารก็ตามดังนั้นจงหยุดการกระทำของเจ้าซะและบอกความประสงค์และแผนการของเจ้าแก่ข้าแต่พระบิดาลูกประสงค์และมีแผนการดังนี้เจ้าชายราบาดัชตอบขอพระองค์ได้โปรดเรียกระดมกองทัพทรงแสนยานุภาพของพระองค์แล้วเหยียบแผ่นดินนาเนียซึ่งต้องคำสาป3 คราให้ราบพนาศูนย์ด้วยเพลิงและอาวุธแล้วผนวกเข้ากับมหาอาณาจักรอันไพศาลไร้พรมแดนของพระองค์สังหารจอมราชันและเชื้อสายเสียให้สิ้นเหลือไว้แต่พระนางซูซานโดยลูกต้องการนางเป็นฉายาให้จงได้แต่กระนั้นก็จำต้องสอนบทเรียนอันเจ็บแสบแก่นางเสียก่อนจงรับรู้ไว้โอรสข้าทิสร็อกตรัสตอบไม่ว่าเจ้าจะพูดอย่างไรข้าก็จะไม่เปิดศึกกับนาเนียเป็นอันขาดนี่หากพระองค์ไม่ได้เป็นพระบิดาแห่งข้าบาททิสร็อกผู้ดำรงอยู่คู่ฟ้าดินเจ้าชายกัดฟันกรอดข้าบาทก็คงจะต้องวันนั้นคือคำพูดของคนขลาดและหากเจ้าไม่ได้เป็นโอรสข้าราบาดัชผู้หุนหันดังไฟพระบิดาตรัสตอบทันทีชีวิตเจ้าก็ไม่อาจยืนยาวและความตายของเจ้าจักเป็นไปช้าๆพลันที่เจ้าเอ่ยวาจาเยี่ยงนั้นออกมาพระสุรเสียงเยือกเย็นราบเรียบที่ตรัสถ้อยคำดังกล่าวทำให้อารวิสถึงกับเย็นวาบแต่เหตุใดเล่าพระบิดาของข้าบาทเจ้าชายพูดเสียงนอบน้อมกว่าเดิมฉะไหนจึงต้องเสียเวลาตรึกตรองเรื่องการลงโทษนาเนียมากไปกว่าการสั่งแขวนคอทาสขี้เกียจหรือการส่งม้าแก่ใช้งานไม่ได้เข้าโรงฆ่าสัตว์เพื่อเอาเนื้อไปทำอาหารสุนัขด้วยเล่านาเนียใหญ่ไม่ถึงเสี้ยวของมณฑลเล็กที่สุดของพระองค์ด้วยซ้ำหอกเพียง 1,000 เล่มก็นำชัยชนะมาได้แล้วภายในเวลา5 สัปดาห์มันเป็นรอยด่างอันไม่สมควรอยู่ตรงชายแดนมหาอาณาจักรของพระองค์ไม่มีข้อสงสัยประการใดอีกแล้วทิสร็อกตรัสตอบดินแดนล้าหลังเล็กๆที่เรียกตัวเองว่าดินแดนอิสระซึ่งยิ่งกว่าบอกว่าขี้เกียจไม่มีระเบียบและไม่เอื้อประโยชน์ยอมเป็นที่รังเกียจแก่ปวงเทพและผู้มีสายตากว้างไกลทั้งหลาย
ถ้าเช่นนั้นเหตุใดจึงยอมทนให้ดินแดนเช่นนาเนียเป็นอิสระอยู่เนิ่นนานโดยไม่พิชิตซะล่ะโปรดสดับเถิดเจ้าชายผู้รอบรู้ยิ่งอัครมหาเสนาบดีพูดขึ้นจวบปีที่พระบิดาผู้ทรงศักดิ์ของเจ้าชายเริ่มรัชสมัยอันร่มเย็นและนิรันดรของพระองค์นั้นดินแดนนาเนียปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งยิ่งกว่านั้นยังตกอยู่ภายใต้การปกครองของนางแม่มดผู้ทรงอำนาจหาใดเปรียบปานอีกด้วยข้อนั้นข้ารู้ดีเสนาบดีผู้ช่างจำนันเจ้าชายตอบแต่ข้าก็รู้ด้วยว่าบัดนี้นางแม่มดนั้นสิ้นชีพแล้วน้ำแข็งและหิมะก็มาลายหายสิ้นยามนี้ดินแดนนาเนียจึงปลอดภัยอุดมสมบูรณ์และวิเศษสุดและการเปลี่ยนแปลงดังว่าเจ้าชายผู้ทรงภูมิปัญญาก็ด้วยเวทมนต์อันทรงอนุภาพของบุคคลชั่วร้ายพวกนั้นซึ่งเรียกตนเองว่าราชาและราชินีแห่งนาเนียขณะนี้นั่นเองข้าเองมีความเห็นว่าเหตุทั้งปวงอันบังเกิดขึ้นนั้นเกิดโดยการผันแปรแห่งดวงดาวและความเป็นไปของธรรมชาติเจ้าชายราบาดัชตอบสิ่งทั้งปวงทิสร็อกทรงตัดบทล้วนเป็นเรื่องของผู้รอบรู้จะถกเถียงกันข้าไม่มีวันเชื่อหรอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญป่านนี้ก็ดีการสังหารนางแม่มดผู้เรืองอำนาจก็ดีจะเป็นผลโดยปราศจากการสนับสนุนของเวทมนต์แรงกล้าและสิ่งเหล่านี้ย่อมคาดหมายได้ว่ามีอยู่ในดินแดนนี้ซึ่งเป็นที่สิงสถิตของผู้ในร่างสัตว์ป่าผู้ใดเหมือนมนุษย์กับอสุรกายกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ป่ากล่าวกันว่าจอมราชันแห่งนาเนียเทพทั้งปวงจงละเว้นการพิทักษ์รักษาเถิดได้รับการสนับสนุนจากเพียร้ายน่าเกลียดน่ากลัวและชั่วร้ายสุดประมาณสิ่งปรากฏในร่างสิงโตตัวหนึ่งดังนั้นการโจมตีดินแดนนาเนียจึงเป็นการกระทำอันมืดมนและน่าชงนอีกทั้งตัวข้าไม่ประสงค์จะยื่นมือออกไปให้ไกลเกินกว่าจะชักกลับมาได้ข้าโนเมนจะโชคดีนี่กะไรที่ปวงเทพประทานความรอบคอบสุขุมคัมภีรภาพแก่ผู้ปกครองของเรามหาเสนาบดีเงยหน้าขึ้นเพชรทูลอีกจริงแท้ดังที่องค์ทิสรอผู้ปราดเปรื่องและมีควรโต้แย้งทรงกล่าวเป็นความจำเป็นและจำใจยิ่งที่จะต้องยั้งมือไว้ไม่แต่ต้องอาหารอันมีรสชาติเช่นนาเนียพระปรีชาเปรียบดังกวีผู้กล่าวถึงตอนนี้อโฮสตาสังเกตเห็นปลายรองเท้าของเจ้าชายขยับอย่างรำคาญจึงหยุดพูดเสียน่าขัดใจยิ่งนักทิสร็อกรับสั่งต่อด้วยน้ำเสียงสงบเรียบทุ้มลึกเช่นเดิมทุกเช้าทุกวันตะวันมืดมิดในดวงตาข้าและทุกคืนข้าหลับได้น้อยลงด้วยรำลึกว่านาเนียยังเป็นอิสระข้าแต่พระบิดาเจ้าชายราบาดัชทูลพระองค์จะว่ากระไรหากลูกชี้ช่องทางให้พระองค์ยื่นพระหัตถ์ไปคว้านาเนียแล้วชักพระหัตถ์กลับโดยไร้บาดแผลแม้ความพยายามนั้นจะไม่เป็นผลหากเจ้าชี้ช่องทางให้ข้าได้จริงราบาดัชทิสร็อกรับสั่งเจ้าก็ได้ชื่อว่าเป็นปิโยรสของข้ายิ่งกว่าโอรสทั้งหลายโปรดสดับคำข้าแต่พระบิดาคืนนี้และชั่วโมงนี้ลูกจะนำทหารม้า200ข้ามทะเลทรายและทุกผู้จะเข้าใจว่าพระองค์ไม่ทรงทราบการกระทำของลูกเช้าวันที่2ลูกก็จะไปถึงประตูปราสาทอันวาดของพระราชาลูนแห่งอาร์เคนแลนด์พวกเขาอยู่ในภาวะสงบศึกกับเรายังไม่ทันเตรียมตัวลูกก็จะยึดอันวาดก่อนที่พวกนั้นจะทันขยับตัวด้วยซ้ำจากนั้นก็เร่งม้าข้ามช่องเขาผ่านแดนเหนืออันวาดลงสู่นาเนียไปที่แคร์พาราเวลจอมราชันไม่อยู่ที่นั่นเพราะตอนที่ลูกกำลังจะกลับเขาเตรียมกำลังไปปราบพวกยักษ์แถบชายแดนตอนเหนือเป็นไปได้ว่าลูกจะเห็นแคร์พาราเวลเปิดประตูกว้างอยู่เพียงขี่ม้าเข้าไปลูกจะระวังไม่ให้ชาวนาเนียหลังเลือดเกินจำเป็นจะกระทำด้วยความสุขุมและสุภาพยิ่งหลังจากนั้นลูกก็เพียงนั่งรอจนกระทั่งเรือ Splendor High Line เข้าเทียบท่ามีพระนางซูซานประทับบนเรือแล้วจับแม่นกน้อยซึ่งบินหนีไปจากเราทันทีที่นางเหยียบแผ่นดินเวียงนางขึ้นหลังม้าแล้วควบม้ากลับมาที่อันวาดอีกคราแต่จะเป็นไปได้มากกว่ากระมังโอรสข้าทิสร็อกทรงท้วงที่พระเจ้าเอ็ดมันหรือตัวเจ้าเองฝ่ายหนึ่งอาจต้องเสียชีวิตลงระหว่างที่เจ้าไปชิงตัวนางมาพวกนั้นมีกันไม่กี่คนเจ้าชายราบาดัชทูลลูกจะสั่งคนของลูก10 คนให้ปลดอาวุธและมัดเขาไว้ระงับความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะหลั่งเลือดของเขาอันอาจเป็นชนวนเหตุศึกสงครามทำลายร้างระหว่างพระองค์กับจองราชันหากเรือสเปลนเดอร์หายอะไรกลับถึงแคร์พาราเวลก่อนเจ้าเราด้วยกระแสลมเช่นนี้นะหรือข้าแต่พระบิดาข้าไม่ได้วิตกเลยประการสุดท้ายโอรสผู้ทรงปัญญาล้ำเลิศทิสร็อกตรัส
แม้เจ้าจะเล่าแจ้งแถลงไขถึงหนทางในตัวราชินีป่าเถื่อนจนประจักษ์แจ้งแก่ข้าแต่ก็ไม่ได้บอกหนทางที่จะช่วยข้าพิชิตนาเนียได้ข้าแต่พระบิดาพระองค์ทรงมองข้ามแล้วหรืออย่างไรแม้ลูกกับทหารม้าของเราจะรุดไปและเร่งกลับจากนาเนียปาลูกธนูออกจากแหล่งแต่เราจะยังยึดอันวาได้ตลอดไปเมื่ออันวาตกเป็นของเราแล้วพระองค์ก็เท่ากับรอคอยอยู่ที่ประตูบ้านนาเนียทหารที่ยึดอันวาจะถูกเสริมกำลังทีละน้อยจนกลายเป็นกองทัพใหญ่ในภายหลังเจ้าพูดอย่างรอบคอบสุขุมดีแต่ทว่าข้าจะถอนมือของข้ากลับมาได้อย่างไรหากแผนการนั้นผิดพลาดข้าแต่พระบิดาพระองค์จะประกาศออกมาได้ทันทีว่าลูกกระทำการเองโดยไม่ทรงทราบและไม่ทรงเห็นชอบพระองค์ไม่ได้สนับสนุนทว่าโดยแรงผลักดันของความรักอันรุนแรงและความหุนหันพลันแล่นของคนหนุ่มหากจอมราชันเรียกร้องให้เราส่งหญิงป่าเถื่อนน้องสาวของเขาคืนไปล่ะข้าแต่พระบิดาทรงวางพระทัยเถิดว่าเขาจะไม่ทำเช่นนั้นเป็นอันขาดความไว้ตัวตามวิสัยหญิงทำให้นางไม่ยอมเสกสมรสกับลูกแต่จอมราชันเป็นคนฉลาดสุขุมและมีเหตุผลคงไม่ประสงค์จะสูญเสียเกียรติยศและประโยชน์อันพึงได้จากการเจริญสัมพันธ์กับราชวงศ์ของเราและที่จะเห็นได้พระนัดดาพระปนัดดานั่งบัลลังก์แห่งคาโลเมนเป็นแน่ไม่ว่าทางใดเขาจะไม่ได้เห็นหรอกหากข้ามีชีวิตอยู่คู่ฟ้าดินดังที่เจ้าหวังไว้ทิสร็อกตรัสตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยกว่าปกตินอกจากนั้นข้าแต่พระบิดาผู้เป็นที่รักแห่งดวงตาคาบาดเจ้าชายพูดต่อหลังจากนิ่งอย่างอึดอัดชั่วครู่เราจะเขียนสารให้ดูประหนึ่งว่ามาจากพระนางซูซานแจ้งว่านางรักลูกและไม่ประสงค์จะกลับนาเนียอีกทุกคนย่อมรู้แก่ใจดีว่าหญิงนั้นโลเลดังเครื่องบอกทิศทางลมและแม้พวกเขาไม่เชื่อสารนั้นทั้งหมดแต่ก็จะไม่กล้ายกทัพมาทัชบาอันเพื่อชิงเอาตัวนางกลับคืนไปเป็นอันขาดมหาเสนาบดีผู้รอบคอบทิสรักตรัสจงใช้ปัญญาของเจ้าออกความเห็นเรื่องนี้ข้าแต่องค์ทิสรักผู้นิรันดร์อโฮสตาทูลความรักลึกซึ้งของผู้เป็นบิดาใช่ว่าจะไม่ประจักษ์แก่ข้าบาทและข้าบาทก็เคยได้ยินมาว่าในสายตาของบิดาบุตรย่อมมีค่ายิ่งกว่าเพชรพลอยใดๆเมื่อเป็นดังนี้ข้าบาทก็มีบังอาจเผยความในใจเรื่องอันจะเป็นภัยต่อชีวิตของเจ้าชายผู้สูงศักดิ์พระองค์นี้เจ้าต้องบังอาจได้เป็นแน่ทิสร็อกตรัสหาไม่แล้วเจ้าจะเห็นว่าภัยที่มิกล้าบังอาจนั้นอย่างน้อยก็ใหญ่หลวงทัดเทียมกันควรมิควรแล้วแต่จะโปรดชายชราเคราะห์ร้ายตอบอย่างหมดปัญญาสดับคำข้าเถิดองค์ทิสร็อกผู้ปราดเปรื่องด้วยเหตุผลประการแรกอันตรายที่เจ้าชายต้องเผชิญนั้นหาได้มากดังที่เราหวั่นเกรงเนื่องจากเทพทั้งหลายมิได้ประทานความรอบคอบแก่ชาวป่าเถื่อนเหล่านี้ดังจะเห็นว่าบทกวีของพวกเขามิได้มากโดยคำพังเพยหรือคติอันเป็นประโยชน์เช่นชาวเราแต่มาด้วยการศึกสงครามและความรักฉะนั้นสำหรับคนเหล่านี้คงไม่มีอะไรอีกแล้วจะสง่างามและน่ายกย่องเท่ากับการกระทำอันเลวไหลดังเช่นที่โอ้ยพอถึงคำว่าเหลวไหลเขาก็ถูกเจ้าชายเตะอีกครั้งหยุดเถิดโอรสข้าทิสร็อกสั่งตัวเจ้าเองก็ดุดกันเสนาบดีผู้ทรงปัญญาไม่ว่าเจ้าชายจะหยุดเตะหรือไม่จงอย่าให้โวหารของเจ้าต้องชะงักไม่ว่าไม่มีสิ่งใดจะเหมาะสมแก่บุคคลผู้เคร่งครึมและมีมารยาทงดงามยิ่งกว่าขันติธรรมต่อสิ่งรบกวนเล็กๆน้อยๆควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดมหาเสนาบดีทูลพลางขยับร่างเล็กน้อยเพื่อให้บั้นท้ายห่างจากเท้าของเจ้าชายราบาดัชข้าบาทขอทูลว่าไม่มีอะไรอีกแล้วที่พวกนั้นถ้าไม่เห็นว่าน่ายกย่องก็ควรน่าอภัยเท่ากับความพยายามอันเสียงไพเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นการกระทำเพื่อความรักต่อสตรีนางหนึ่งดังนั้นแม้เจ้าชายจะประสบโชคร้ายต้องตกอยู่ในเงื้อมมือของพวกนั้นก็คงไม่ทำอันตรายเจ้าชายถึงแก่ชีวิตเป็นแน่หาไม่ได้การอาจกลายเป็นว่าแม้เจ้าชายไม่อาจนำพาพระนางซูซานกลับมาได้แต่เมื่อเห็นความเก่งกล้าของเจ้าชายได้ตระหนักถึงความรักใหญ่หลวงของเจ้าชายแล้วพระนางอาจมีใจเอ็นเอียงให้เจ้าชายก็เป็นได้พระเจ้าค่ะนั่นเป็นความคิดที่ดีมากเจ้าเท่าช่างเจรจาเจ้าชายราบาดัชว่าดีมากทีเดียวแม้ความคิดนั้นจะอุบัติขึ้นในหัวอันอัปลักษณ์ของเจ้าก็ตามคำสรรเสริญของผู้เป็นนายย่อมจุดประกายแก่ดวงตาข้าบาทเสมออโฮสตาทูลประการที่สองข้าแต่องค์ทิสร็อกผู้คุ้มกล่าวนิรันดร์ข้าบาทเข้าใจว่าด้วยความช่วยเหลือของปวงเทพ
อันว่าจะตกอยู่ในอุ้งหาเจ้าชายเป็นแน่ หากเป็นดังนั้นนาเนียก็ประนุงถูกเรากุมห่อหอยไว้แล้วเงียบกันไปชั่วครู่ในห้องนั้นเงียบกริบจนเด็กสาวทั้งสองไม่กล้าหายใจแรงในที่สุดทิสร็อกก็ตรัสว่าไปเถิดโอรสข้าทิสร็อกตรัสอนุญาตจงทำตามที่เจ้าคิดไว้แต่อย่าหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากข้าหรือแม้แต่การรับรู้ของข้าจะไม่แก้แค้นให้เจ้าหากเจ้าถูกสังหารและจะไม่ไปช่วยเจ้าถ้าพวกป่าเถื่อนนั้นโยนเจ้าใส่คุกและไม่ว่าเจ้าจะมีชัยหรือพ่ายแพ้หากเจ้ากระทำรุนแรงต่อขุนพลชาวนาเนียจนต้องหลั่งเลือดเกินกว่าที่ควรจนเป็นเหตุให้เกิดสงครามอย่างเปิดเผยแล้วข้าก็จะไม่มีวันสนับสนุนเจ้าอีกและน้องชายคนรองของเจ้าจักได้ตำแหน่งแทนเจ้าในคาโลเมนบัดนี้จงไปเถิดจงทำการอย่างฉับไวอย่างลับๆและขอจงโชคดีขอให้พลังแห่งทัชซึ่งไม่เคยพ่ายแพ้และไม่มีผู้ใดต้านทานได้จงสถิตในดาบและหอกของเจ้าควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเจ้าชายราบาดัชกล่าวหลังจากคุกเข่าลงจุมพิษหัดผู้บิดาแล้วเจ้าชายก็ถลาออกจากห้องอย่างเร่งร้อนอาราวิสกำลังเป็นเหน็บเต็มทีรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งด้วยทิสร็อกกับมหาเสนาบดีอยู่ในห้องเสนาบดีทิสร็อกตรัสเจ้าแน่ใจหรือว่าไม่มีใครรู้เรื่องที่เราทั้งสามปรึกษากันที่นี่ในคืนนี้ข้าแต่เจ้าเนื้อหัวอโฮสตาทูลไม่มีทางที่ใครอื่นจะล่วงรู้โดยเหตุผลอันข้าบาได้กราบทูลและด้วยพระปรีชาของพระองค์จึงทรงเห็นชอบว่าเราควรหารือกันในวังเก่าซึ่งไม่เคยมีผู้ใดใช้เป็นที่ประชุมอีกทั้งผู้คนอื่นๆในวังก็ไม่มีเหตุจะต้องมาแถวนี้ด้วยดีละทิสร็อกกล่าวถ้ามีผู้ร่วงรู้ข้าจะจัดการให้มันต้องตายภายใน1 ชั่วโมงตัวเจ้าก็เช่นกันเสนาบดีผู้สุขุมจงลืมเรื่องนี้เสียสิ้นข้าขอลบความทรงจำเกี่ยวกับแผนการของเจ้าชายทั้งหมดออกจากใจข้าและจากใจเจ้าเองด้วยเจ้าชายออกจากวังไปโดยไม่บอกกล่าวข้าและไม่ได้รับอนุญาตจากข้าเจ้าชายไปแห่งใดข้าเองก็หารู้ไม่ด้วยเจ้าชายเลือดร้อนวู่วามและไม่เชื่อฟังตามวิสัยของคนหนุ่มทั้งเจ้าและข้าจะต้องประหลาดใจยิ่งกว่าผู้ใดไม่ได้รู้ข่าวว่าอันวาตกอยู่ในมือของเจ้าชายแล้วควรมิควรแล้วแต่จะโปรดอโฮสตาทูลฉะนั้นเจ้าจะต้องไม่คิดแม้ในส่วนลับที่สุดของหัวใจว่าข้าเป็นพ่ออำมหิตเสียเหลือเกินแล้วที่ส่งลูกชายคนแรกไปด้วยเรื่องอันอาจหมายถึงความตายของเขาแม้จะสบอารมณ์เจ้าผู้ไม่รักใครใยดีเจ้าชายเลยก็ตามข้ามองเห็นก้นบึ้งหัวใจของเจ้าข้าแต่ทิสร็อกผู้ไร้ซึ่งมนทินมหาเสนาบดีทูลเมื่อเทียบกับพระองค์แล้วข้าบาททูลได้ว่าไม่รักเจ้าชายแม้กระทั่งชีวิตของตนเองข้าบาทไม่ใยดีขนมปังน้ำหรือแม้แต่แสงแห่งดวงตะวันความรู้สึกของเจ้าสูงส่งและสมควรแล้วทิสร็อกตรัสข้าก็หาได้รักสิ่งเหล่านี้มากกว่าความรุ่งเรืองและความมั่นคงแห่งบัลลังก์ของข้าถ้าเจ้าชายทำงานสำเร็จเราก็จะได้อาร์เคแลนด์และอาจจะได้นาเนียในภายหลังหากเจ้าชายพลาดข้ายังมีลูกชายอื่นๆอีกถึง18 คนราบาดัชเองเล่าหลังจากข้าเห็นบุตรชายหัวปีของกษัตริย์ทั้งหลายปฏิบัติกันแล้วก็เริ่มเป็นภัยต่อข้ามีทิสร็อกกว่า5 พระองค์ในทัชบาอันที่ต้องเสี่ยงชีวิตก่อนวันนั้นควรก็เพราะบุตรชายหัวปีเนี่ยแหละเจ้าชายรู้มากพวกนี้ไม่อาจทนรอบัลลังก์ได้อีกต่อไปให้เจ้าชายราบาดัชออกไปดับเลือดร้อนในต่างแดนดีกว่าปล่อยให้เราอยู่เฉยๆที่นี่แล้วบัดนี้เสนาบดีผู้พักดีเอ๋ยความห่วงใยยิ่งบิดาต่อบุตรที่ต้องประสบมากเกินไปทำให้อยากนอนพักจงเรียกนักดนตรีให้ไปขับกล่อมข้าที่ห้องถ้าว่าก่อนเจ้าเข้านอนจงเรียกคำอภัยโทษซึ่งข้าเขียนให้แก่คนครัวคนที่3กลับคืนมาซะด้วยข้ารู้สึกว่าอาการอาหารไม่ย่อยกำลังจะเยือนข้าแล้วควรมิควรแล้วแต่จะโปรดอัครมหาเสนาบดีรับสนองพระบัญชาเขาคลานถอยหลังออกไปจนถึงประตูจึงลุกขึ้นยืนโค้งคำนับแล้วเดินออกจากห้องกระนั้นทิสร็อกก็ยังประทับนิ่งอยู่บนตั่งต่อไปอีกจนอาราวิสสงสัยว่าพระองค์คงหลับไปแล้วในที่สุดพระองค์ก็ยันกายใหญ่โตลุกขึ้นจากที่นั่งเสียงถอนหายใจพร้อมๆกับเสียงต่างลั่นดังเอียดอาร์ตพระองค์ส่งสัญญาณให้ทาสทั้งสองถือเทียนเดินนำไข่ข้างหน้าแล้วก็ออกจากห้องประตูห้องปิดห้องกลับตกอยู่ในความมืดมิดและเด็กสาวทั้งสองหายใจโล่งอีกครั้งทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของ Channel Thai Audiobooks ได้ที่ www.facebook.com/thaiaudiobooks นะครับ